รักโยธกาผมอยู่กับโยธกาและผมมีความสุขแม่จับพ่อลูกจับลูกสืบทอดมรดกไร้ยากอายที่ผู้หญิงชั้นต่ำที่มันทำให้วริษณะของปู่ย่าตายายต้องแตกเลือดพ่อจะคว้าผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายเป็นร้อยเป็นพันขึ้นมาแทนที่ของแม่ใช่ไหมผมไม่เคยเชื่อคำว่ารักจากปากของพ่อเลยแม้แต่นิดเดียวการแต่งงานมันคือชีวิตของผมทั้งชีวิตครับชีวิตของฉันมันก็คือชีวิตของฉันฉันจะไม่ยอมให้ใครมากำหนดชีวิตของฉันเด็ดขาดฉันจะไม่ยอมรอรับความเมตตาจากคุณแน่นอนคุณแคชชลันวริศรักถ้าเกิดผมได้แต่งงานกับคุณโยมัดให้ได้ทั้งใจซะก่อนแล้วค่อยปลื้มแต่ดีกว่าอย่าให้เจ็บแค่ไหนอ่ะแค่ไหนพ่อถึงจะพอจะเอาอะไรอีกเอาชีวิตผมไหมอ่ะเอาไหมอย่าให้ผมต้องเกลียดพ่อมากไปกว่านี้เลย